ถ่ายยังนี่จับตรงนี้ ถ่ายยัง อย่างนี้ถ่ายแล้วโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย พูดดังๆกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราจะมาโยนหัวกันให้ตั้งผมถึงเรื่องก่อนนะ แล้วก็บอกเล่นด้วยนะครับ ใครได้หมดก่อนคนนั้นใครได้เยอะกว่ากันคนนั้นเป็นฝ่ายชนะถ้าใครได้น้อยที่สุดมีโอกาส3 ครั้งครับคนนั้นจะได้กระโดดตบ5 ครั้งมีโอกาสแค่3 ครั้งผมเริ่มก่อน ปลาก่อผมเล่นดื่มน้ำไปขวดใหญ่ขวดหนึ่งจุกเลยจะเป ได้ ลี่ยน ทุน แผ อยู่ น ได้ทุนอยู่ทุนนั่นแหละทุนว่าละดูผมถือทุน เลยถู ศูนย์ มา1แล้วเอ้ยได้แค่1โอ้โหมาดูผม กูแพ้ได้นะ ตีเขาเสียมมั้งตีโอ้ยชิง ผมชนะ เฮ้ยบุไรแล้วตกเนี่ย หน้า โอ้ แล้วตาผมหน้ากูขี้โกงว่ะ เอา รักเลยเหรอ เชิญกระโดดตก เคยกระโดดตกไอ้พวกแพ้ทุกครั้งเลยว่ะ หันไปหาเขา3 4 5 ไม่มีอะไรครับเราไม่มีอะไรมากโดน ศูนย์แล้วก็ ศูนย์เจมเดินครับผมศูนย์ ศูนย์ อ่ะทุกทีเราได้1ไม่ใช่เหรอ โอ้โหศูนย์ ขอให้ไม่ได้โอ้ยชิงเร็วยิงอย่าตัดเกมที่2เหลือแต่พี่ฟุ๊กแย่ถ้าพี่ฟุ๊กจะตกครับ5 ครั้งสู้เฮ้ยดูฮะพี่ฟุ๊กหน้าไม่ใช่กระโดดตกเบื่อไอ้พวกทำอันนู้นกระโดดหัวใจโอเคครั้งที่2ก็พอแล้ว กับข้าวมันเด็กกุ้ง ศูนย์ ใส่แว่นแม่งไม่ได้เลย ศูนย์ไม่พูดดีกว่าถ้าพูดมันกลัว ถูดีละ ตา ชิ ทิ้ ง ง ค ค รั รั บบ ตา ชิ ทิ้ ง งเฮ้ยเมื่อกี้ตั้งแล้วไอ้แต่ว่ายังไม่ตั้งตั้งแล้วเว้ยตั้งแล้วก็เป็นพี่บอมให้บุกบ้านมึงบอลไม่ ตา ได้ ตานะกูแกยังมีรถมา ยิงใหม่ครับยิงใหม่แม่งมันควรกูเอ้าไปแล้วแม่มาโค้อุ้ยก็คอยกูตาเด่นไปนั่ง พี่ฟุกแพ้นะพี่ฟุกแพ้พี่กอง เล่นใหม่เลยเหรอเล่นใหม่ไหมเอาคุณพี่ปะมาถ่ายตัวชายโตทำไมเขาเล่นขวดโอ้เขาเล่นโยนขวด มาเล่นโยนขวดมาเร็วๆจับอย่างโอ้ยเร็ว ใส่เว้นก่อนเร็ว ๆมันแต่งงานแล้วเเว้นครับ ถูกขาไม่เทียม มันก็ได้เสียงผมครับ เค้กไป1ครับ ใครโยนใส่ผมวะ ได้แค่1เหรอ